เอ่อลองเดินไปถามคนรอบตัวดูสิครับว่าเศรษฐกิจช่วงนี้เป็นยังไงร้อยทั้งร้อยต้องบอกว่าฝืดเคืองกันทั้งนั้นแบบว่าคนระวังการใช้จ่ายกันสุดๆเลยนะครับโดยเฉพาะพวกของชิ้นใหญ่ๆในบ้านเนี่ย ใช่ค่ะ แทบจะชะลอกันหมดเลย แต่ว่าเชื่อไหมครับ ยักษ์ใหญ่ค้าปลีกสินค้าตกแต่งบ้านและวัสดุก่อสร้างอันดับหนึ่งของไทยเพิ่งเปิดใบเสร็จงบการเงินไตรมาส 2ออกมากวาดกำไรสุทธิพุ่งทะลุ 1,590 ล้านบาทเลยนะครับ โห ตัวเลขนี้คือไม่ธรรมดาเลยนะคะ ใช่ครับคือโตขึ้นกว่า14%ชนะทุกโผที่ตลาดคาดการไว้เลยท่ามกลางเสียงบ่นเรื่องกำลังซื้อชะลอตัวเนี่ยแหละคำถามก็คือพวกเขาไปเจอขุมทรัพย์อะไรคือหมวดสินค้าทำเงินหลัก แล้วกลยุทธ์ยกระดับมาจิ้นที่มาค้ำยันผลประกอบการรอบนี้ มันคือฝีมือล้วนๆหรือว่าแค่โชคช่วยกันแน่ เอาล่ะ เรามาค่อยๆ แกะรอยเรื่องนี้กันในการเจาะลึกข้อมูลวันนี้ครับ คือมันเป็นความย้อนแย้งที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะภาพจำของคนทั่วไปเนี่ยค้าปลีกต้องพึ่งพากำลังซื้อรากหญ้าเป็นหลักใช่ไหมคะ อ่ะฮะ ถูกต้องครับ ออยดูเหตุผลเบื้องหลัง มันเกิดจากการผสมผสานระหว่างปัจจัยภายนอกที่ควบคุมไม่ได้ กับการวางหมากภายในที่เฉียบขาดมากๆค่ะ เดี๋ยวนะครับ ปัจจัยภายนอกที่ควบคุมไม่ได้นี้ หมายถึงอะไรครับ ฤดูกาลค่ะ คืออากาศที่ร้อนจัดเป็นประวัติการณ์ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย มันกลายเป็นเหมือนสปริงบอร์ดชั้นดีเลยที่ดันยอดขายเครื่องใช้ไฟฟ้ากลุ่มคลายร้อน อย่างพวกแอร์หรือพัดลมไอเย็นให้พุ่งทะลุเพดานไปเลยค่ะ อ๋อ แบบนี้นี่เอง แต่เดี๋ยวนะครับ ถ้าบอกว่ากำไรโตเพราะอากาศร้อนจัด คนทนไม่ไหวต้องวิ่งไปซื้อแอร์แบบนี้มันก็เหมือนการขายรุ่มในวันพายุเข้านะสิครับ ก็เปรียบเทียบได้เห็นภาพดีนะคะ คือมันก็ขายดีแหละ แต่มันคาดเดาไม่ได้เลยนะ แบบปีนี้ร้อนตับแตก ปีหน้าเกิดเอลนีโยจบ ฝนตกหนัก แอร์ขายไม่ออก แล้วแบบนี้กำไรไม่หวบเลยเหรอครับ ถ้าพึ่งพาสภาพอากาศอย่างเดียว มันจะสะท้อนความยั่งยืนได้ตรงไหนล่ะครับ จับประเด็นใบ้คุมมากค่ะ นั่นคือสิ่งที่นักลงทุนสถาบันหลายคนตั้งคำถามเหมือนกันเลย แต่ว่าพอมองลึกลงไปในไส้ในของงบการเงิน ความลับจริงๆที่ทำให้กำไรมันระเบิดออกมา ไม่ใช่แค่การขายแอร์ได้เยอะนะคะ อ้าว แล้วมันคืออะไรล่ะครับ มันคือเรื่องของอัตรากำไรหรือมาจิ้นที่ซ่อนอยู่หลังบ้านตั้งหากล่ะคะ คือต่อให้ขายดีแค่ไหน แต่ถ้าบริหารต้นทุนไม่ได้กำไรก็ไม่เหลือเนื้อออกไหมคะ อันนี้จริงครับ สิ่งที่บริษัททำสำเร็จก็คือ การเพิ่มสัดส่วนสินค้าแบรนด์เฉพาะของตัวเอง หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า private brand กับ house brand นั่นแหละค่ะผสานกับการปรับราคาขายให้สะท้อนต้นทุนอย่างแนบเนียน โดยที่ลูกค้ายอมจ่ายค่ะ อ๋อ ภาพเริ่มชัดขึ้นละ คือมันไม่ได้แปลว่าเขารับพัดลมยี่ห้อดังๆมาขายแล้วกินส่วนต่างแค่นิดหน่อย แต่มันเหมือนเขาเป็นเจ้าของซูเปอร์มาร์เก็ต แทนที่จะดันยอดขายโคลายี่ห้อดังที่ได้กำไรจิ๊บจ้อย เขาเลือกที่จะหยิบโคลาแบรนด์ตัวเองมาวางในจุดที่คนเห็นชัดที่สุดใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ เปรียบเทียบแบบนั้นคือเห็นภาพเป๊ะเลย ประจักษ์ในงบการเงินกันดูค่ะ เพราะตัวเลขมันไม่เคยโกหก จัดมาเลยครับ ตัวเลขไตรมาส 2 เป็นยังไงบ้าง ในไตรมาส 2 ที่ผ่านมานะคะ รายได้รวมจากการขายและบริการยังคงยืนหยัดแข็งแกร่งกว่า 17,400 ล้านบาทค่ะ และที่ทำให้ตลาดฮือฮามากๆ ก็คือกำไรสุทธิที่ทำได้สูงถึง 1,594.18 ล้านบาท โห 1,590 กว่าล้าน ใช่ค่ะ เติบโตขึ้นร้อยละ 13.99 เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหรือแบบ YOY นั่นแหละค่ะ และโตขึ้นร้อยละ 13.5 เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าหรือ QOQ นะคะ ชนะตัวเลขที่สถาบันคาดการไว้สวยงามเลย ทะลุ 1,590 ล้านในไตรมาสเดียว แบบนี้แปลว่าถ้าเราไปดูภาพรวมสะสมครึ่งปีแรกตัวเลขน่าจะตุนเสบียงไว้เยอะพอสมควรเลยใช่ไหมครับ แน่นอนค่ะ ครึ่งปีแรก บริษัทกวาดกำไรสุทธิรวมไปแล้วถึง 2,998.15 ล้านบาท ซึ่งถ้าไปเทียบกับที่หลายสถาบันการเงินประเมินไว้ทั้งปี ตอนนี้เขาทำไปแล้วถึงร้อยละ 53 เลยค่ะ เกินครึ่งทางไปแล้ว ถือเป็นการสร้างฐานที่ปลอดภัยมากๆเลยนะครับ ใช่ค่ะ แต่ว่าสิ่งที่น่าทึ่งตรงนี้คือจุดที่อยากให้โฟกัสไม่ใช่แค่กำไรสุทธินะคะ แต่มันคืออัตรากำไรขั้นต้นหรือ GPM ที่พุ่งขึ้นไปแต่ระดับร้อยละ 27.18 ถึง 27.70 ค่ะ ขยับขึ้นมาพอสมควรเลยนะครับ ใช่ค่ะ คือขยายตัวเพิ่มขึ้นถึง 180 ถึง 190 basis point เมื่อเทียบกับปีก่อนเลย
ขอเบรกตรงนี้นิดนึงนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้คลุกคลีกับศัพท์การเงินคำว่า basis point และ100 basis point มันเท่ากับ 1%แปลว่าอัตรากำไรขั้นต้นของเขาขยับขึ้นมาเกือบ 2% เลย ถูกต้องค่ะ ฟังดูเผินๆเหมือนตัวเลขมันน้อยนิดนะครับแค่ 2% เองทำไมในวงการค้าปลีกถึงมองว่ามันเป็นเรื่องใหญ่โตหนักล่ะครับ ลองคิดตามง่ายๆแบบนี้นะคะ บนฐานรายได้ระดับเกือบ 20,000 ล้านบาทเนี่ยการขยับขึ้นแค่ 1-2% มันคือเงินสดหลักร้อยล้านบาทที่ไหลทะลุลงมาถึงบรรทัดสุดท้ายของกำไรบริษัททันทีเลยนะคะ โอ้โห พอคูณจากฐานใหญ่ มันคือเงินมหาศาลเลยนี่เอง ใช่ค่ะ โดยที่พนักงานหน้าสาขาเนี่ยไม่ต้องเหนื่อยตะโกนเรียกลูกค้าเพิ่มเลยด้วยซ้ำมันเกิดจากการปรับพอร์ตไปสู้เลขสินค้ามาจินสูง และผลักดันยอดขายกลุ่ม private brand อย่างที่เราคุยกันตอนแรก นี่แหละค่ะคือพลังของการขยายตัวของอัตรากำไร แบบนี้นี่เอง พูดง่ายๆ คือขายของ100 ชิ้นเท่าเดิม แต่รีดกำไรต่อชิ้นได้หนาขึ้นมาก แต่ขอท้าทายตรรกะนี้นิดนึงนะครับ ได้เลยค่ะว่ามาเลย ในโลกของการทำธุรกิจเนี่ยโดยเฉพาะค้าปลีก การเติบโตของยอดขายรวมหรือท็อปไลน์มันคือเส้นเลือดใหญ่ไม่ใช่หรอครับ ถ้ากำลังซื้อนอกบ้านมันแฟบลงเรื่อยๆ การเอาแต่บีบเค้นมาจิ้นจากสาขาเดิมๆมันจะลากยาวไปได้อีกกี่ไตรมาสกันครับ เป็นมุมมองที่น่าสนใจค่ะ คือพอหมดฤดูร้อน หมดรอบขายแอร์มาจิ้นพวกนี้มันจะไม่แฟบตามหรอกครับ เป็นจุดสังเกตที่เฉียบคมและเป็นคำถามระดับ100 ล้านเลยค่ะ ทางผู้บริหารเองเขาก็รู้ตัวดีค่ะ ว่าจะกินบุญเก่าจากมาจิ้นอย่างเดียวไปตลอดไม่ได้ นั่นก็นำไปสู่การเดินเครื่องยนต์ธุรกิจตัวใหม่ในครึ่งปีหลังค่ะ เครื่องยนต์ตัวใหม่ล่ะครับเขาเตรียมทำอะไรครับ พวกเขาเตรียมเปิดสาขาใหม่อีก 8 สาขาค่ะ แต่ว่าที่น่าจับตาที่สุดคือ การรุกโมเดลที่เรียกว่า Hybrid Store หรือสาขารูปแบบลูกผสมนั่นเองค่ะ Hybrid Store หมายถึงเอาแบรนด์หลักที่เน้นขายของแต่งบ้าน ไปมัดรวมกับอีกแบรนด์ของเขาที่ขายเหล็กขายปูนสำหรับช่างรับเหมาน่ะหรอครับ ใช่ค่ะ เอามารวมกันเลย เดี๋ยวนะ เอาห้าง2แบบที่ target ลูกค้าคนละกลุ่ม ไปตั้งในรั้วเดียวกัน มันฟังดูแปลกๆนะครับ มันจะไม่เกิดภาวะ cannibalization หรือการแย่งลูกค้ากินกันเองหรอครับ สมมุติว่าผมจะซื้อสว่านจากตัวจะเดินเข้าโซนไหนดีล่ะทีนี้ คือตอนแรกคนก็กังวลเรื่องการแย่งลูกค้ากันเองเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าผลลัพธ์จากการทดลองทำเนี่ย มันกลับกลายเป็นความชาญฉลาดเชิงโครงสร้างเลยนะคะ ชาญฉลาดยังไงครับ เพราะธรรมชาติของลูกค้า 2 กลุ่มนี้ต่างกันชัดเจนค่ะ เจ้าของบ้านทั่วไปเดินโซนแต่งบ้าน ก็จะเน้นความสวยงามและบริการ ส่วนผู้รับเหมาเดินอีกโซนก็เน้นซื้อเหมาและราคาที่คุ้มค่า พอเอามาตั้งติดกัน มันคือการสร้างระบบนิเวศแบบจบในที่เดียว หรือ one stop ecosystem ค่ะ มาที่เดียวจบทั้งช่างทั้งเจ้าของบ้านเลย อ๋อ คือตอบโจทย์คนละแบบแต่มาด้วยกันได้ ถูกต้องค่ะ และที่สำคัญที่สุดเลยคือเรื่องต้นทุนค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ แทนที่จะต้องซื้อที่ดิน 2 แปลง สร้างตึก 2 ตึก จ้างรปภ 2 ชุด เขายุบมาใช้ที่ดินแปลงเดียว ลานจอดรถเดียวกัน โกดังหลังบ้านเชื่อมกัน และใช้ระบบขนส่งเดียวกันค่ะ โห ประหยัดไปได้เยอะเลยนะครับเนี่ย ใช่ค่ะ การประหยัดงบลงทุนหรือคาเปกลงได้มหาศาลตรงนี้แหละค่ะ คือตัวการันตีว่ามาจินที่ทำได้ดีในครึ่งปีแรก จะถูกรักษามาตรฐานไว้ได้ในระยะยาวค่ะ เก็ตเลยครับ คือแทนที่จะไปแย่งกันเอง กลับกลายเป็นดึงดูดให้คนมาที่เดียวจบ แถมหลังบ้านยังหารครึ่งค่าใช้จ่ายกันหมดแบบนี้มาจิ้นก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นไปอีก นอกจากเรื่องกลยุทธ์หน้าบ้านแล้ว เห็นว่ามีอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวหลังบ้านที่เป็นเหมือนตะข่ายรองรับความเสี่ยงชั้นดีด้วยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ นั่นคือเรื่องของโครงการซื้อหุ้นคืนหรือ Share Repurchase Program ค่ะ อ๋อ ที่วงเงินตั้งไว้สูงถึงเกือบ 3,000 ล้านบาทใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ วงเงินไม่เกิน 2,959 ถึง 3,000 ล้านบาท เพื่อซื้อหุ้นคืนจำนวนไม่เกิน 394.5 ล้านหุ้น หรือประมาณ3%ของหุ้นทั้งหมดค่ะ กลไกการเอาเงินบริษัทมาซื้อหุ้นตัวเองเนี่ย มันช่วยหนุนสถานการณ์ยังไงครับ เรื่องนี้เป็นทั้งจิตวิทยาและคณิตศาสตร์เลยนะคะ ในทางจิตวิทยาเนี่ยเมื่อบอร์ดบริหารอนุมัติเงินสดระดับ 3,000 ล้านบาทมาซื้อหุ้นตัวเอง มันคือการตะโกนบอกตลาดค่ะว่า บริษัทเรามีเงินสดเหลือเฟือ และราคากระดานตอนนี้มันถูกเกินไป จนเราต้องขอเก็บเอง เป็นการสร้างความมั่นใจให้ตลาดนั่นเอง ส่วนในทางคณิตศาสตร์ เมื่อจำนวนหุ้นที่ลอยหน้ากระดานถูกบริษัทซื้อกลับไปเก็บไว้ ตัวหารมันจะน้อยลงค่ะ ส่งผลให้อัตราผลตอบแทนต่อหุ้นหรือ EPS มันถูกดันให้สูงขึ้นโดยอัตโนมัติ ซึ่งเป็นสิ่งที่นักลงทุนสายพื้นฐานโปรดปรานมากๆค่ะ
ยิงปืนนัดเดียวได้นก 2 ตัวเลยนะครับพยุงราคาหุ้นไม่ให้ร่วงแรงแถมยังช่วยอัปเกรดตัวเลขกำไรต่อหุ้นให้ดูดีขึ้นอีกและยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากคือเรื่องการเปลี่ยนแปลงผู้บริหารระดับสูงและกรรมการบริษัทตามหลักสถาบันถึงตรงนี้คือจุดที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะคือหลายคนอาจจะอ่านข้ามข่าวนี้ไปแต่ในแวดวงเงินทุนระดับโลกเรื่อง corporate governance หรือ CG มันสำคัญมากถามจริงๆแต่ครับพวกกองทุนใหญ่ๆเขาแคร์เรื่องนี้จริงๆเหรอหรือมันแค่เป็นคำสวยหรูไว้ประดับรายงานประจำปีครับถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพใหญ่ขอบอกเลยว่าแคร์ระดับที่ว่ามันคือสวิตช์เปิดปิดการลงทุนเลยนะคะกองทุนสถาบันระดับโลกในยุคนี้เขามีกฎเหล็กเลยว่าต่อให้บริษัทกำไรดีแค่ไหนแต่ถ้าสอบตกเรื่องสิ่งแวดล้อมสังคมและธรรมาภิบาลหรือมีประเด็นเรื่อง CG เนี่ยกฎหมายของกองทุนจะล็อกไม่ให้ผู้จัดการกองทุนเคาะซื้อหุ้นตัวนั้นเลยค่ะโหขนาดนั้นเลยล็อกกันเลยทีเดียวใช่ค่ะการที่มีการจัดทับบอร์ดบริหารใหม่ให้โปร่งใสตามหลักสถาบันมันคือการกวาดเมฆหมอกความกังวลออกไปหมดทำให้คะแนน Set ESG Ratings ยืนหยัดในระดับสูงสุดหรือ Triple A ได้อย่างสง่างามค่ะนี่แหละค่ะคือการปลดล็อกให้กระเป๋าเงินสถาบันไหลเข้ามาได้อย่างสบายใจเข้าใจกระจ่างเลยครับคือถ้าไม่มี Rating Triple A ต่อให้กำไรทะลุฟ้ากองทุนระดับโลกก็กดปุ่มซื้อไม่ได้อยู่ดีเอาละครับเมื่อปัจจัยพื้นฐานแน่นปุ๊บกลยุทธ์ลดต้นทุนก็ทำงานเต็มสูบแถมปลดล็อกเรื่องธรรมาภิบาลแล้วถึงเวลาที่เราต้องมาดูราคากันบ้างสถาบันการเงินชั้นนำเขามอง valuation หรือความถูกแพงของหุ้นตัวนี้ยังไงบ้างครับค่ะคือแนะนำในทิศทางซื้อหรือทยอยซื้อสะสมเหตุผลหลักมาจากคำศัพท์ที่ว่าหุ้นตัวนี้มันแลกการ์ดมากๆค่ะช่วยอธิบายคำว่าแลกการ์ดให้เห็นภาพง่ายๆหน่อยครับแลกการ์ดอารมณ์เหมือนนักวิ่งที่ฟิตจัดร่างกายเฟิร์มมากวิ่งเข้าเส้นชัยไปแล้วแต่ป้ายคะแนนดิจิตอลมันดันค้างยังไม่ยอมอัปเดตเวลาให้เขาค่ะอ๋อคือผลงานไปไกลแล้วแต่ราคายังไม่มาใช่ค่ะปัจจัยพื้นฐานมันวิ่งไปไกลแล้วแต่ราคาหุ้นยังคลานเต่าตามไม่ทันถ้าเราไปดูค่า forward PE หรือการประเมินราคาเทียบกับกำไรในอนาคตตอนนี้เทรดกันอยู่แค่ระดับ 13.5 ถึง 14.5 เท่านั้นเองนะคะแค่ 13-14 เท่าเองเหรอครับใช่ค่ะลองนึกดูนะคะหุ้นค้าปลีกระดับผู้นำเบอร์หนึ่งในอดีตเคยถูกให้มูลค่าพรีเมียมเทรดกันที่ PA สูงถึง 25-30 เท่าเลยนะคะโหจากเคยซื้อขายกันที่ 25 เท่าตอนนี้ลงมาเหลือ 13-14 เท่าเหมือนซื้ออนาคตในราคาลดกระหน่ำซัมเมอร์เซลเลยนะครับเนี่ยคุ้มมากค่ะตอนนี้แถมได้ยินมาว่ามีผลตอบแทนจากเงินปันผลหรือ Dividend Yields มาช่วยค้ำยันพอร์ตไว้สูงถึงร้อยละ 5.7 ถึง 6.2 ต่อปีเลยด้วยถูกต้องค่ะ PE ต่ำลงครึ่งหนึ่งแถมปันผลแตะระดับ 6% เป็นสภาวะที่ไม่ค่อยเห็นในหุ้นไซส์ยักษ์แบบนี้นะคะน่าสนใจมากๆครับและเมื่อสถาบันต่างๆจับข้อมูลทั้งหมดเข้าแบบจำลองประเมินมูลค่ากระแสเงินสดคิดลดหรือที่เราเรียกว่า DCF ซึ่งเป็นการประเมินมูลค่าพื้นฐานที่แท้จริงออกมาราคาเป้าหมายล่วงหน้าเกาะกลุ่มกันตั้งแต่กรอบ7 บาทถึง7 บาท 10 สตางค์ค่ะ7 บาทถึง 7 บาท 10ใช่ค่ะและบางค่ายมองไปที่7 บาท 70 สตางค์ถึง 8 บาทและมีกรอบเป้าหมายสูงสุดประเมินไว้ถึง8 บาท 20 สตางค์ต่อหุ้นเลยค่ะฟังแบบนี้แล้วอารมณ์เหมือนเราเจอเครือข่ายหรูในงานประมูลกรมบังคับคดีเลยนะครับคือโครงสร้างบ้านแข็งแกร่งดีเยี่ยมทำเลทองแต่ราคาเริ่มต้นกลับถูกกว่าราคาตลาดในอดีตครึ่งต่อครึ่งแถมปล่อยเช่าก็ได้ยิวตั้ง 6% เปรียบเทียบจะเห็นภาพเลยค่ะแต่ก็นะครับถึงของจะดีแค่ไหนการรู้จังหวะเคาะราคาเข้าซื้อให้ดีก็สำคัญใช่ไหมครับแล้วสำหรับสายกราฟสายเทคนิคอลสมรภูมิราคาหน้ากระดานตอนนี้กรอบแนวรับแนวต้านเชิงกลยุทธ์อยู่ที่ตรงไหนครับสำหรับสายเทคนิคอลมีการแจกแจงกรอบเชิงกลยุทธ์ไว้อย่างชัดเจนค่ะโซนแนวรับสำคัญด่านแรกประเมินกันบริเวณ6 บาท 50 สตางค์ถึง6 บาท 65 สตางค์ค่ะ6 บาท 50 ถึง 6 บาท 65 นะครับใช่ค่ะแต่ถ้าตลาดยังมีแรงกระเพื่อมหรือผันผวนรุนแรงโซนความปลอดภัยสูงหรือระดับ Margin of Safety แบบเผื่อเหลือเผื่อขาดจะอยู่บริเวณ6 บาทถึง6 บาท 10 สตางค์ค่ะเผื่อตลาดย่อตัวลงมาแรงๆใช่ค่ะในทางกลับกันหากราคาสร้างฐานและเกิดการรีบาวด์แนวต้านด่านแรกที่ต้องฝ่าไปให้ได้คือ7 บาท 5 สตางค์ถึง7 บาท 10 สตางค์ค่ะและถ้าผ่านได้เป้าหมายแนวต้านถัดไปจะเปิดกว้างไปที่บริเวณ7 บาท 50 สตางค์ถึง8 บาทเลยค่ะเดี๋ยวนะครับขอทวนตัวเลขแป๊บนึง
แนวรับแรก6 บาท 50 ถึง 6 บาท 65 ถ้าตลาดผันผวนให้รอรับโซนปลอดภัย 6 บาท ถึง 6 บาท 10 สตางค์ ส่วนเป้าหมายรีบาวเป็นลุ้นกันแถวๆ 7 บาท 5 สตางค์ และยาวไปถึงเป้าหมาย 8 บาทเลยนะครับ ถูกต้องครบถ้วนค่ะ เอาละครับ เรามาขมวดปมข้อมูลทั้งหมดจากการพูดคุยเจาะลึกในครั้งนี้กันดีกว่า สรุปแกนสำคัญเลยก็คือหุ้นค้าปลีกยักษ์ใหญ่ตัวนี้ ไม่ใช่แค่โชคดีที่อากาศร้อน แต่พวกเขาพิสูจน์ฝีมือแล้วว่า สามารถปั๊มกำไรด้วยการขยายมาจิ้นผ่านสินค้า private brand ได้อย่างเฉียบขาด แม้เศรษฐกิจจะฝืดก็ตาม ใช่ค่ะบริหารจัดการได้ดีมาก แถมยังมีแผนควบรวมสาขาเพื่อกดต้นทุนระยะยาว และมีโปรแกรมซื้อหุ้นคืนเป็นบ่อรองรับ PE ต่ำสุดในรอบหลายปี พร้อมปันผลเกือบ 6% ทั้งหมดนี้คือตัวอย่างของหุ้นคุณค่าสำหรับตั้งรับในพอร์ตระยะยาวได้อย่างชัดเจนเลยครับ ๆ และขอทิ้งท้ายด้วยประเด็นชวนคิดที่น่าตื่นเต้นเพื่อการต่อยอดสักนิดนะคะ ได้เลยครับ น่าสนใจทีเดียว คือหากโมเดล Hybrid Store ที่เป็นการควบรวมเพื่อคุมต้นทุนแบบเนียนกริปนี้ประสบความสำเร็จสูงสุดเนี่ยมันอาจจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญ ที่พวกเขาจะใช้เป็นพิมพ์เขียวในการบุกขยายสาขาในตลาดต่างประเทศอย่างมาเลเซียให้รุกคาดมากขึ้นค่ะ โห ถ้าไปสเกลอัพที่มาเลเซียได้นี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ใช่ค่ะ ซึ่งถ้าทำได้ตามนั้น มันจะเป็นการเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ จากยักษ์ใหญ่ในประเทศสู่การเป็นผู้เล่นระดับภูมิภาคอย่างเต็มตัวเลยค่ะ โอ้โห การเติบโตมันจะไม่ใช่แค่กราฟเส้นตรงแล้วล่ะครับ น่าติดตามมากๆ ก่อนจะลากันไปในวันนี้ พวกเราทีมงานและมดงานเบื้องหลังทุกคน ต้องขอบคุณทุกๆการสนับสนุนผ่านฟีเจอร์ซูเปอร์แตงมากๆเลยนะครับ ทุกแรงสนับสนุนเป็นน้ำหล่อเลี้ยงและกำลังใจสำคัญให้พวกเราทีมงานเบื้องหลังทุกคนเลยครับ ใช่ค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ และทิ้งท้ายการพูดคุยเจาะลึกในวันนี้ อยากชวนทุกคนมาร่วมคอมเมนต์แชร์มุมมองกันหน่อยครับว่า คิดว่ากำไรไตรมาส 2 ที่พุ่งทะลุ 1,590 ล้านบาท และปันผลยิวเกือบ 6% ในราคานี้เนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นของการรีบาวกลับไปหาเป้าหมายสถาบันที่ 8 บาทหรือไม่ พิมพ์แสดงความคิดเห็นไว้ในกล่องข้อความด้านล่างได้เลยนะครับแลกเปลี่ยนกันได้เต็มที่เลย วันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบ